สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สวนนกชัยนาทเนอะขึ้นชื่อว่าสวนสัตว์ก็ต้องซื้อบัตรเข้าชมเข้ามาเจอป้ายสวนนกชัยนาทแล้วก็ดอกไม้ครับสวนใหญ่ๆดอกไม้เต็มไปหมดนกอินทรีก็ตัวใหญ่แต่ว่าไหนนกจริงกันล่ะครับเนี่ยมาที่สวนนกชัยนาทนะครับย้ำเจอรูปปั้นปลาเสือพ่นน้ำที่สวนนกฮะโดยสวนนกชัยนาทนั้นมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่าแล้วก็เข้าไปดูปลากันฮะมีปลากระเบนราหูมาต้อนรับตั้งแต่ด้านหน้าเลยเดินเข้ามาตามทางเรื่อยๆเราก็จะมาถึงอุโมงค์ปลาจริงๆน่าจะเรียกว่าทางแยกไปดูตู้ปลาซะมากกว่าหรือเปล่านะแต่ละทางเข้ามีตู้ปลามากมายเลยฮะจะเดินไปดูทุกตู้ปลาก็คงจะไม่ไหวผมขอพาทุกคนสุ่มดูตู้ปลาแต่ละตู้ก็แล้วกันนะฮะพังงาบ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 ตัวนี้หลังค่อมเชียวฮะอ้าวกลัวกล้องซะงั้นในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะมีปลาเศรษฐกิจปลาอันตรายปลาหายากสูญพันธุ์ซึ่งที่กล่าวมาหาได้มีชีวิตแล้วไม่จะถูกสตาร์ฟไว้ให้ชมกันนะฮะและนี่ก็สัตว์น้ำกระดาษตัดแปะน่ารัก Finally เราเดินมาถึงอุโมงค์ปลาจริงๆแล้วฮะมีปลาตัวใหญ่มากๆเลยแต่เป็นอุโมงค์ปลาที่ไม่ได้ใหญ่มากครับเดินรอดมาประมาณ 5-6 เมตรเท่านั้นแต่ว่าปลาเยอะดีนะครับดูเพลินมากๆและหลังจากเราใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีที่อุโมงค์ปลาถัดออกมาก็จะเป็นทางออกที่มีน้องปลาเผือกมาคอยส่งเราที่ปากทางครับใช้เวลาประมาณครึ่งวันยังไม่เจอนกเลยนะฮะเอาจริงเอาจังนั่งรถไปดูนกกันเลยขี้เกียจเดินแล้วฮะนั่นเจอฟาร์มนกแล้วผมนี่ลงไปดูเลยครับโอ้นกฟามิงโก้ตัวใหญ่มากๆแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นจุดประกวดนกขุนฟางนะฮะยังไม่เจอนกจริงๆมาถ่ายรูปเล่นก็สวยดีฮะไปกันต่อไม่ไกลเราก็มาเจอกับพิพิธภัณฑ์ไข่นกไปดูไข่กันฮะมีศิลปะบนไข่มาให้ชมกันด้วยไข่ใหญ่ขนาดนี้นี่ไข่ของนกอะไรกันใครพอรู้บ้างบอกผมด้วยนะฮะใครที่ชอบไข่ก็คงชอบห้องนี้เป็นแน่แท้เดินอยู่นี่หิวไข่เจียวขึ้นมาเลยครับไข่นกทำเป็นไข่เจียวนี่อร่อยไหมฮะแล้วก็โตเกียวไข่นกกระทาด้วยหิวเลยฮะมีบันไดตรงนี้ให้ขึ้นไปดูด้านบนกันด้วยข้างบนก็มีนกขุนฟางสอดแนม1 ตัวใช้เวลามาพอสมควรเราลืมอะไรกันไปหรือเปล่านะสวนนกเรายังไปไม่ถึงนกกันเลยครับไปครับไปส่วนของนกกันสักทีเจอนกแล้วครับกรงใหญ่มากสวนนกยุงตรงนี้ก็ใหญ่ใช้ได้เจ้าตัวผู้ตัวนี้กำลังพยายามเกี่ยวพาราสีตัวเมียอยู่เลยตัวเมียบอกลาก่อย แง่
ภายในสวนนกชัยนาทมีพื้นที่กว้างขวางมากครับ มีนกพันธุ์ต่างๆมากมาย รวมทั้งนกเงือกเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดซึ่งมีอยู่หลายตัว นี่ครับนกกระจอกเทศ มีนกกระเรียนหายาก แล้วก็มีทั้งนกชนิดที่มีในประเทศ และนกที่นำมาจากต่างประเทศ มีกรงใหญ่ๆหลายกรงที่จำลองบรรยากาศใกล้เคียงกับที่อยู่ในธรรมชาติมากที่สุด ได้เจอนกยูงขาวด้วยครับ นึกถึงตัวโกงในกังฟูแพนด้า 2 เลยฮะ โดยรวมแล้วที่นี่มีกรงนกขนาดกลางและขนาดเล็กอีกประมาณ 63 กรงในพื้นที่ประมาณ 260 ไร่ ใหญ่มากเหมือนกันนะฮะ ดูนกจนหนำใจ จัดของที่ระลึกผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปก่อนจากลาสวนนกชัยนาทกันสักหนึ่งอย่าง จบทริปแล้ว ผมขอให้คะแนนสวนนกชัยนาทนี้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้มากเลยครับ